หลายๆคนสงสัยนะครับว่าคลิปที่เป็นแนวนอนอยากจะทำให้เป็นแนวตั้งหรือคลิปที่เป็นแนวตั้งอยากจะปรับให้เป็นแนวนอนใน CapCut PC ได้อย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆเปลี่ยนอัตราส่วนแนวนอนให้กลายเป็นแนวตั้งแล้วก็เอาคลิปที่เป็นแนวตั้งเปลี่ยนให้มาอยู่ในรูปแบบของแนวนอนส่วนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรไปติดตามในคลิปได้เลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับในช่วงแรกเดี๋ยวเราเปลี่ยนจากคลิปแนวนอนให้กลายเป็นแนวตั้งกันก่อนครับให้เพื่อนๆไปเลือกคลิปแนวนอนนะครับดึงลงมาที่ไทม์ไลน์สังเกตว่าในส่วนของตัวเล่นเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบแนวนอนนะครับเราก็จะมาปรับในส่วนของอัตราส่วนตรงนี้กดเข้าไป1ครั้งแล้วก็ปรับเป็น9:16เท่าที่สังเกตดูนะครับเราจะเห็นความแตกต่างว่าจะมีแถบสีดำบนอยู่กับล่างถ้าเราอยากจะขยายคลิปนี้ให้เต็มเราก็ให้แตะที่คลิปนะครับหลายๆคนอาจจะใช้วิธีการขยายในส่วนนี้หรือในส่วนตัวของผมเองก็จะมาปรับในส่วนของหมวดหมู่วิดีโอพื้นฐานแล้วก็ปรับขนาดนะครับสามารถปรับตรงนี้ได้เราก็ปรับให้มันเต็มขอบไปเลยลักษณะแบบนี้ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับถ้าคลิปของเราเนี่ยมันมีลักษณะของการเคลื่อนไหวถ้าเราอยากจะให้ตัวคนมันอยู่ในเฟรมตลอดเราก็ต้องใช้วิธีการเพิ่มคีย์เฟรมนะครับโดยให้เพื่อนๆมาส่วนนี้ก่อนนะครับปรับให้มันพอดีก่อนเพื่อให้เห็นอัตราส่วนที่ง่ายขึ้นเนาะก็ให้เพื่อนๆไปที่ตำแหน่งแรกสุดเลยแล้วก็ไปที่หมวดหมู่วิดีโอพื้นฐานตรงนี้จะมีคีย์เฟรมอยู่นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้กด1ครั้งแล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนนะครับเลื่อนไปหาตำแหน่งที่คนสมมุติคนมาอยู่ตรงนี้เราก็ไปที่ตัวเล่นนะครับขยับมาให้อยู่กึ่งกลางหน้าจอแบบนี้ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บมาทางนี้เราก็ค่อยๆขยับให้เขานะครับดึงมาครับปึ๊บก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็หลักการก็คือการใช้คีย์เฟรมนั่นเองเนาะค่อยๆเลื่อนไหลนะครับให้ประมาณว่าให้คนอยู่กึ่งกลางสายตาของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆตามความเหมาะสมนั่นเองเนาะแบบนี้นะครับบางคลิปอาจจะไม่ค่อยได้ปรับนะครับแต่บางคลิปอาจจะสมมุติว่าเรามีการเคลื่อนไหวเยอะมันก็จะต้องปรับเยอะหน่อยนั่นเองเนาะเสร็จแล้วลองกดเล่นดูครับคนก็จะอยู่กึ่งกลางเนาะก็จะมีความน่าสนใจนะครับคลิปนี้ก็จะสามารถเอาไปลงใน TikTok หรือว่า Facebook เดียวหรือในช่องทางอื่นๆที่เป็นคลิปแนวตั้งนั่นเองเนาะลักษณะแบบนี้หรือถ้าเพื่อนๆต้องการอยากจะให้มีแถบบนแถบล่างนะครับในส่วนนี้ผมขออนุญาตยกเลิกที่เป็นกู้คืนคีย์เฟรมทั้งหมดก่อนนะครับมันก็จะอยู่ลักษณะตรงกลางแบบนี้ผมก็จะปรับขนาดให้มันพอดีเนาะโดยที่เห็นขอบดำบนกับดำล่างตรงนี้เราก็จะสามารถมาใส่ในส่วนของแคนวาสให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับจะมีแคนวาสอยู่เนาะตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกจากไม่ใช้นะครับมีแบบเบลอนะครับมีเบลอแบบหลายรูปแบบนะครับก็จะทำให้เห็นคลิปแบบนี้ง่ายๆนะครับแบบเบลอแบบสีก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับหรือจะเป็นแบบสไตล์ซึ่งในตัวโปรแกรมเองก็มีมาให้พอสมควรอยู่แล้วถ้าใครใช้แบบโปรก็สามารถเลือกใช้โปรได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้ก็เอาไว้ก่อนเนาะ เมื่อเราได้ในส่วนที่เราต้องการแล้วเราอยากจะเพิ่มข้อความนะครับก็ให้เพื่อนๆไปที่ข้อความแล้วก็พิมพ์ข้อความตามที่ชอบเลยนะครับสมมุติผมเอาตัวนี้ลงมาแล้วผมก็ไปปรับเป็นคำว่า dance อะไรก็ว่ากันไปนะครับแบบนี้เราก็ดึงแล้วก็ปรับด้านบนแบบนี้นะครับก็จะมีความสวยงามด้านล่างอยากได้ข้อความเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ขยายไปก่อนเนาะอยากได้ข้อความเหมือนเดิมก็คลิกขวาเลือกคำว่าคัดลอกนะครับแล้วก็คลิกขวาเลือกคำว่าวางแล้วเราก็ดึงลงมาข้างล่างครับจะเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรดี90s สมมุตินะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับก็จะเป็นการปรับข้อความไปหรือถ้าเพื่อนๆต้องการจะเอาภาพมาใส่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะใส่ได้ค่อนข้างจะหลากหลายเลยเนาะ
อันนี้ก็ในส่วนของการเอาคลิปแนวนอนมาทำเป็นแนวตั้งนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปทำในส่วนของคลิปจากแนวตั้งให้กลายมาเป็นแนวนอนนะครับตอนนี้ผมมีคลิปที่เป็นแนวตั้งแล้วนะครับผมก็ดึงลงมาที่ไทม์ไลน์ปรับให้มันเป็นพอดีตรงนี้ก่อนอยากจะให้มันอยู่ในอัตราส่วนที่เป็นแนวนอนนะครับก็ไปที่คำว่าอัตราส่วนเลือกคำว่า16:9เขาก็จะเห็นแถบสีดำเนาะซึ่งเราก็สามารถที่ขยายคลิปให้เต็มแล้วก็เลื่อนหาตำแหน่งที่ต้องการแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเหมือนเดิมครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้เห็นในส่วนของที่เราต้องการเนี่ยเราก็เอาคีย์เฟรมมาช่วยได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าในส่วนของฟรีเฟรมมันวุ่นวายนะครับเราก็ย่อคลิปลงมาหน่อยก็ได้ครับผมก็ย่อคลิปลงมาลักษณะแบบนี้แล้วก็ดึงมาไว้ตรงกลางเท่าที่เห็นเนาะผมก็จะใช้แคนวาสนะครับในตัวช่วยแบบนี้ช่วยให้มันเบลอลักษณะเบลอแบบไหนก็ตามที่ต้องการเนาะก็จะได้คลิปแบบนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับคลิปแนวตั้งที่ไปทำเป็นแนวนอนแบบนี้จะพบเจอในข่าวค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะว่าสำนักข่าวหลายๆข่าวเนี่ยก็จะไปเอาข่าวที่เป็นคลิปที่เป็นไวรัลใน TikTok เอามาลงข่าวนั่นเองนะครับหรือถ้าเพื่อนๆต้องการอยากจะปรับขนาดอัตราส่วนแบบไหนก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับมีอัตราส่วนค่อนข้างหลากหลายให้เพื่อนๆได้เลือกใช้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการจัดการง่ายๆสำหรับการเอาคลิปแนวตั้งมาทำเป็นแนวนอนใน CapCut P4 ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการปรับอัตราส่วนคลิปของเราจากแนวนอนให้กลายเป็นแนวตั้งแล้วก็เอาแนวตั้งมากลับเป็นแนวนอนได้หลากหลายรูปแบบนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาคลิปนี้ไปประยุกต์ใช้ได้เลยครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ